แลคตาซอยสูตรไม่เติมน้ำตาลทราย 0% ประโยชน์เต็มๆอร่อยเกินต้าน มาติดตามผลกระทบและความเสียหายในหลายพื้นที่ที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนในช่วงเวลานี้อย่างเช่นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับมีรายงานเรื่องของผลจากแรงลมแล้วก็กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวส่งผลทำให้สะพานชั่วคราวเกิดความเสียหายรถใหญ่ไม่สามารถวิ่งต่อผ่านไปได้ครับเช่นเดียวกันอีกหนึ่งจังหวัดก็คือที่จังหวัดลพบุรีครับมีรายงานว่าผลจากแรงลมแล้วก็ฝนตกต่อเนื่องก็ส่งผลทำให้มีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มลงมาไม่ต่ำกว่า10ต้นนะครับไม่รวมกับเสาไฟฟ้าอีก70กว่าต้นแล้วก็ยังมีบ้านเรือนเสียหายไปอีกนับร้อยหลังล่าสุดครับเสาไฟฟ้าแรงสูงริมถนนสายคันคลองชลประทานสายลพบุรีบ้านหมี่แถวบ้านหนองเกวียนหัดตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่ก็หักลงมาไม่น้อยกว่า70ต้นหลังจากมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานส่งผลทำให้ชาวบ้านไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้กว่า 2,000 คนทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ประสานกับการไฟฟ้าในพื้นที่ข้างเคียงต้องระดมทีมงานและเครื่องจักรกลเข้าพื้นที่เพื่อไปรื้อถอนเสาไฟฟ้าที่หักลงมาและไปกีดขวางเส้นทางจราจรส่วนหนึ่งแล้วก็เตรียมไปติดตั้งระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวให้กับบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบด้วยนอกจากนั้นครับกระแสลมเที่ยวนี้ยังพัดเอาหลังคาและผนังบ้านเรือนในพื้นที่เกิดความเสียหายไป121หลังและยังมีผลกระทบกับหลังคาโบสถ์หลังคากุฏิหลังคาวิหารที่วัดพดุงธรรมอีกหลายจุดด้วยส่วนช่วงเช้าวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพุคาก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงด้วยการไปจัดทำอาหารเลี้ยงและนำเต็นท์ไปมอบให้กับผู้ที่บ้านเสียหายจำนวน16รายเพื่อที่จะได้เป็นที่พักชั่วคราวแล้วก็ยังจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นด้วยจากที่ลพบุรีครับไปต่อกันที่แม่ฮ่องสอนก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องแถวต้นน้ำแม่ลาหลวงในอำเภอแม่ลาน้อยส่งผลทำให้มีน้ำป่าหลากไหลมาสมทบกับลำน้ำแม่โถและลำน้ำแม่ลาหลวงและผลจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวก็ไปกระแทกกับต่อหม้อกลางสะพานชั่วคราวหรือสะพานเบลลี่ที่บริเวณบ้านแม่ลาหลวงจนทำให้ต่อหม้อเกิดความเสียหายล่าสุดรถขนาดใหญ่ไม่สามารถจะวิ่งผ่านสะพานได้นะครับจึงต้องมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรแถวหัวสะพานทั้งสองฝั่งและต้องมีการติดตั้งป้ายเตือนเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าล่าสุดวันนี้ทางศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่1ก็ไปดำเนินการซ่อมแซมต่อหม้อโดยคาดว่าภายในวันนี้จะสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วส่วนที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนก็มีฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนทำให้น้ำป่าไหลลงมาจากเทือกเขาลงสู่ลำน้ำที่ลำห้วยน้ำสอยแล้วก็ไหลเข้าท่วมหมู่บ้านในสอยตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนบ้านเรือนเสียหายจากน้ำป่าเที่ยวนี้ไปนับ10หลังมีพื้นที่การเกษตรถูกน้ำเข้าท่วมเป็นบริเวณกว้างโดยไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บแต่ในช่วงเวลานี้ก็ยังมีความเสี่ยงอีกด้านหนึ่งก็อาจจะมีดินถล่มตามมาเพราะว่ายังมีฝนตกอยู่นะครับไปต่อกันที่พัทยาจังหวัดชลบุรีหลังจากมีพายุลมแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ก็ส่งผลทำให้ต้นไทรขนาดใหญ่ต้นนี้ครับที่มีอายุประมาณ50ปีหักลงมาทับเสาไฟฟ้าเสียหายรวมไปถึงยังมีสายไฟตกลงมากองที่พื้นถนนบางส่วนส่งผลทำให้รถยนต์ไม่สามารถสัญจรเข้าออกผ่านภายในซอยนี้ได้แต่ว่าล่าสุดวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายพฤกษศาสตร์ส่วนส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมของเมืองพัทยาได้นำรถกระเช้า2 คันเข้าไปตัดกิ่งต้นไทรที่พาดเกี่ยวสายไฟอยู่พร้อมกับเคลื่อนย้ายเศษต้นไม้และกิ่งไม้ออกจากพื้นผิวการจราจรขณะที่ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็อยู่ระหว่างการซ่อมแซมระบบสายส่งและเสาไฟที่เกิดความเสียหายโดยคาดว่าจะสามารถกลับมาจ่ายกระแสไฟฟ้าให้สามารถใช้งานได้ตามปกติในช่วงเย็นวันนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในทีเด็ดข่าวค่ำนะครับอย่าลืมครับถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับเพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าวทีเด็ดครับ